ทำอันนี้ก็เรียกผ้าเนาะแม่ใช่ไหมน้ำตกหมูอ๋อน้ำตกหมูนะครับก็ขออภัยนะครับพอดีเป็นภูมิแพ้นะครับช่วงหน้าหนาวดีแม่ทำเสร็จแล้วนะครับกากหมูครับก็เจียวเองครับน้ำมันหมูเอาไว้ใช้ทอดนะครับคือหมูทอดให้เราเครื่องเข้ามาแล้วข้าวไปทำงานนะครับขออภัยนะครับเสียงนะครับเป็นภูมิแพ้นะครับช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าอากาศเย็นหนักๆนะครับเดี๋ยวเสด็จน้ำมันครับแต่อากาศแบบนี้เดี๋ยวมันก็แห้งเองมั้งแม่ใช่ไหมเรากดไปเลยนะครับกับข้าวแล้วนะไปก่อนนะครับคอยกินพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่กากหมูนะครับอันนี้ผักกาดอะไรนะเนี่ยเขียวนี่แล้วก็มีผักชีลาวทีนี้ทำแกงของนี่สุดยอดเลย
แล้วลุงตีได้ปลาเยอะไหมแม่ที่ไปดักไข่เมื่อวาน ได้ทำสี่แล้ว จะได้ถ้าไม่ปิด ถ้าเป็นวันหยุดแล้วก็จะไปดูลุงตีดักปลาอยู่นี่เป็นเนื้อใช่ไหมแม่ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ก็ดูแลสุขภาพนะครับในของผมก็เริ่มแล้วครับ แต่ว่าของผมมันก็จะเป็นภูมิแพ้นะครับ ก็จะไวหน่อยนะครับกับช่วงฤดูหนาวยกไปที่โต๊ะเลยนะแม่ เดี๋ยวก็รอเนื้อ อ๋อนี่เป็นเนื้อนะครับ ยกไปเลยครับข้าวเหนียวเดือด เนี่ย เนื้อ เนื้อทอดข้าวเหนียวกินมือกินเดียวเลยสรุปของน้องโค้กได้วันแน่แล้วใช่ไหม28 มกราคมแล้วรถไอ้นั่นน่ะที่สไลด์ที่เอ็มพาเจ้าไอ้มันไปอะ อะไร รถเครื่องเสียงที่มันดั้มได้อะไรได้ อ๋อ ใช่ไหมแบบนั้นไหม อ๋อได้คนหนึง ครับกินข้าวครับเพื่อนครับวันนี้กินข้าวกับครอบครัวหลังเรื่องงานพอดีแม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้ว เจ้า
ผัดชีลาวตำแกงอ่อมสุดยอดเลยนะครับมื้อเย็นเอาข้าวหลากหลายเมนูเวลากินข้าวมันหลายๆคนอร่อยดีตัวควรอยู่ใครอยู่กับพวก คนเดียวน้อง ก็ป้องมาถึงสุราษฎร์แล้ว ข้างนอก ก็ดูในไลน์กลุ่มเรา ขับรถข้างนอก ขนาดว่าแวะลูกค้าแวะบ่อยนะ เมื่อเช้านี้เอกก็ไป ฮะ เมื่อเช้านี้เอกก็ไป อืม ไปสงขลา อืมแต่เขามีนี่เนาะชมรมรถตู้หลายห้องเนาะทั่วประเทศอ่ะดีเนาะผมว่านี่แหละเทคโนโลยีเนาะแต่วิ่งรถเป็นนายของตัวเองดีแต่เราต้องเซฟความปลอดภัยเนาะ บางคนรับรถ อิ่มแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอรอแป๊บนึง อันนี้ใส่อะไรมากกว่าอร่อยดีนะพี่ว่าเนี่ย อร่อยทำไม แต่เปลือกมะนาวด้วยเป็นลูกผงนัวพริกน้ำปลา ชอบปากเรา แต่ว่าครับท่านผู้ชมโอเคครับ ก็ทานข้าวมื้อเย็นกันนะครับ ก็สำหรับช่องลุงพงษ์บากินเช้าเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ